ดีนะคะทุกคนในคลิปนี้พี่ก็ถ่ายตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะที่เราไปเที่ยวกระท่อมบนภูเขากันนะคะ เจ้าเรดฟ็อกสุนัขจิ้งจอกแดงตัวนี้ น้องก็มาหาแล้วก็แวะเวียนมาทักทายบ่อยมากเลยนะคะจริงน้องก็ดูเหมือนจะกลัวๆกล้าๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วน้องก็ไม่ไปนะคะ ก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน Han är lift sån där. Ja, jo, Han satt mycket till. Altså, det er ikke kjæledyr, sant? Han är kallad. Det er ikke kjæledyr, altså. Han er bare... Han vill ha mat han. Opportunist. Som